ประสบความสำเร็จหรือยังหรอตอนนี้นะ ของมิกว่ามิกประสบแล้วครับรู้สึกว่าเราได้เติมเต็มในสิ่งที่เราอยากจะทำเราได้เติมเต็มในสิ่งที่เราคาดหวังไว้คือจริงๆแล้วมันเป็นความฝันเล็กๆนะตอนเด็กๆก็แบบวันหนึ่งเราอยากจะเล่นละครสักเรื่องนึงแล้ววันนี้มันแบบมันมาถึงจุดนี้แล้วก็พอใจแล้วอะถ้าเป็นสำหรับผมคิดว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งซึ่งอีกอย่างหนึ่งเป็นความคาดหวังของตัวเองที่เราอยากจะทำโปรเจกต์อื่นต่ออะไรเงี้ยฮะสวัสดีครับผมเอิร์ธครับสวัสดีครับผมมิกครับรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่ได้มาทำงานในวงการครับได้มาเจอมิกซ์ได้มาเจอทุกๆคนที่อยู่กับเราฮะแล้วก็รู้สึกว่าเขาให้ความรักกับเรามากแล้วก็รู้สึกว่าเราภูมิใจที่มีเขาอยู่อย่างเงี้ยคือเราเริ่มมาจากการที่เราเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์คนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราก็เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเข้ามาสู่อาชีพอีกอาชีพหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนอะไรเงี้ยเราได้เจอแฟนๆได้เจอเพื่อนร่วมงานที่น่ารักอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เราได้เจอทุกคนครับก็ขอบคุณมากที่ทุกคนให้ความรักกับเราครับถามว่าพอใจไหมบอกตรงๆเลยว่ายังไม่พอใจคือผมอยากทำผลงานในวงการบันเทิงคือมันยังไม่ได้ครบทุกอย่างใช่มีให้มากขึ้นแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นมากขึ้นครับของมิกจริงๆก็แอบคล้ายๆพี่เอิร์ธคือไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เราไม่ภูมิใจนะแต่เรารู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำถ้ามีโอกาสหรือว่าเราแบบความสามารถถึงแล้วคนเห็นโอกาสของเราเห็นถึงศักยภาพของเราก็จะดีใจครับแล้วก็อยากจะทำมันให้ครบอุปสรรคใหญ่ที่สุดเหรอครับตัวเองนี่แหละฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำแล้วมันตั้งใจมากๆไอ้ความตั้งใจตรงนี้มันส่งผลต่อแบบเวลาเราแสดงละครใช่ไหมมันก็จะแบบดูไม่สบายตัวในการเล่นเพราะว่าความตั้งใจของเรามากเกินไปกดดันตัวเองแล้วก็คาดหวังตัวเองว่าตัวเองต้องแบบเพอร์เฟกต์ตัวเองต้องแบบเล่นให้ดีต้องร้องให้ดีต้องแบบโชว์ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไม่ถึงจุดที่ตัวเองคาดหวังอย่างเงี้ยมันก็จะกลับไปคิดที่บ้านแล้วว่าแบบทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้นนะทำไมเราไม่ทำแบบนู้นอะไรอย่างเงี้ยของผมมันคือความไม่มั่นใจมากกว่าคือจริงๆแล้วคือผมเป็นตัวของตัวเองมากๆเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองแบบจริงๆแล้วก็ไม่สามารถแบบว่าpretend to be ที่จะเป็นนู่นนี่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่สามารถแก้ได้เลยคือความไม่มั่นใจของตัวเองเนี่ยผมเป็นคนที่ถ้าผมไม่มั่นใจอะไรผมจะตัวสั่นผมจะมือเย็นแล้วผมก็จะแบบนิ่งอันนั้นคือสิ่งที่ผมได้เป็นทุกครั้งเวลาที่ผมเจออะไรยากๆในชีวิตอย่างเงี้ยโอ้ยอันนี้ยังตอบอันนี้ยังไม่รู้เลยอะจริงอันนี้คิดไม่ออกอันนี้ไม่ตรงเราทำเต็มที่กับมันทุกอย่างเราไม่ได้สนว่าเราไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะมีโปรเจกต์ต่อไปหรือเปล่าเราแค่โฟกัสตรงหน้าก่อนอย่างเงี้ยให้มันดีที่สุดก่อนแล้วเราค่อยมาต่อยอดทีหลังอย่างเงี้ยค่อยเป็นผลพลอยได้มากกว่าครับด้วยวัยทำงานของเรามันยังแบบเรายังเด็กอยู่แล้วเราเพิ่งเข้ามาในวงการไม่นานใช่ไหมจริงๆแล้วทุกวันนี้สเต็ปของผมก็คือตั้งใจทำงานทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเราได้มองไปอีกสเต็ปหนึ่งเงี้ยเราได้ทำงานในจุดที่เรารู้สึกว่าฟูลฟิลแล้วเราก็พอใจกับมันแล้วเราก็คงหาจุดที่เราจะฟูลฟิลกับชีวิตของตัวเราให้มากขึ้นมากกว่าตอนนี้มันมี2ภาพเลยมันมี3ภาพในจริงๆตอนนี้มี3ภาพคือเป็นคุณหมอก่อนอย่างที่2ก็คือเป็นนักแสดงต่อไปนะแต่อาจจะเป็นแบบในบทบาทอื่นอย่างที่3อยากทำธุรกิจใช่คือผมมีธุรกิจที่ผมอยากทำมากๆคือร้านอาหารผมเป็นคนชอบกินอาหารแล้วผมก็อยากจะทำร้านอาหารมากๆตอนเด็กผมแบบขี้อายมากเวลารายงานหน้าชั้นเรียนอย่างเงี้ยผมแบบประหม่ามากมือสั่นเหงื่อออกเลยทุกครั้งเวลาที่รายงานหน้าชั้นเรียนแต่พอได้มาทำงานในวงการมันเหมือนว่าขัดเกลาให้ตัวเองแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสอนให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นสอนให้เราเห็นใจคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะเราต้องคิดทุกอย่างทำทุกอย่างให้มันแบบรอบคอบมากในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเราต้องคิดเผื่อคนอื่นไม่ใช่แค่ในมุมมองเราเนี่ยพอมันโตขึ้นมันเรียนรู้อะไรมากขึ้นเนี่ยคือตอนในอดีตเราเป็นเด็กบางครั้งเราก็ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างแหละแบบว่าแต่พอตอนนี้เรามองเข้าไปแล้วเราเรียนรู้แล้วเราก็จะไม่ทำมันอีกแล้วก็จริงๆแล้วว่าแฟนคลับทุกคนก็เหมือนเป็นคนที่สอนเราเสมอเราไปเช็คฟีดแบ็กตลอดเลยนะพอเราอยู่ตรงกลางแสงเนี่ยเราอยากรู้ว่าบางครั้งเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเราก็ไปดูไปเรียนรู้แล้วก็ท
ถ้าเกิดมันผิดอ่ะเราก็อยากกลับไปทำอีกนะมันคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมได้มาจากการที่ผมเป็นคนในสปอตไลท์อ่ะมันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้อย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่ามันทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นและใจเดียวคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ผมได้หลักๆเลยคือผมรู้สึกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งผมเคยได้ยินคำนี้มาคำว่าทำอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ขายความ private ไปแล้ว ใช่ แต่ไม่ขายแต่ไม่ได้ขายจิตวิญญาณ ผมชอบคำนี้มาก ผมรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แน่นอนแหละเราต้องมีข้อแลกเปลี่ยน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่อยากขายคือขายจิตวิญญาณตัวเอง พี่ออฟเป็นผู้กำกับที่เวลากำกับเขามีลายเซ็นชัดเจนว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเพลงที่เข้าไปใช้ในซีรีส์แล้วก็เนื้อเรื่องที่เขาค่อนข้างมีเลเยอร์มากกว่า1มากกว่า2จะมี3 4 5เป็นแบบบันไดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้คือเสน่ห์ของพี่ออฟแล้วก็มีคอนฟ lict มากมายในตัวละครในเรื่องอย่างเงี้ยฮะนี่แหละคือลายเซ็นของพี่ออฟผมเคยกลัวพี่ออฟตอนที่ทำพันดาวคือไม่คุยกับพี่ออฟเลยเพราะว่าผมกลัวที่จะคอมเมนต์กลัวที่จะโดนว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ออฟน่าเครียดแล้วว่าเราทำไม่ดีปะวะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบพอเวลาคัสซิ่งเสร็จผมแบบนั่งอยู่กับที่เลย ไม่ได้เข้าไปหาพี่ออฟอะไรเงี้ยผมแบบกลัวเขาไปพักหนึ่งเลย จนมีครั้งที่เขาส่งเมสเซจมาว่าในพาร์ทของการทำงานอ่ะกูว่าเป็นผู้กำกับแต่นอกเหนือการทำงานกูยังเป็นพี่มึงตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นพี่มึงคำเนี้ยผมแบบร้องไห้ออกมาเลยรู้สึกว่ามันปลดล็อกของเราอะไรหลายๆอย่างในช่วงนั้น ผมรู้สึกว่าพี่ออฟเหมือนไม่ใช่แค่คนที่เราเคารพเป็นแบบพ่วงกับคนหนึ่งในชีวิตเราอ่ะเขาแบบเป็นคนที่สอนหลาย ๆ อย่างในชีวิตผมอะไรเงี้ยเป็นคนที่ให้โอกาสในชีวิตผมแบบเยอะมากเลยแล้วในเบื้องหลังพาร์ทเบื้องหลังในชีวิตเวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรอ่ะคนแรกที่เราหันไปเจอก็คือพี่ออฟแล้วทุกครั้งที่เรามีปัญหาเราหันไปคุยกับเขาเป็นคนแรกแล้วเขาก็จะให้คำตอบที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบแค่มองแค่มุมเราอ่ะมันมองถึงมุมคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ทำให้ผมเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วผมก็ดีใจมากที่ครั้งนี้ผมได้กลับมาทำงานกับเขาเราไม่รู้หรอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้ทำงานกับผู้กำกับคนเดิมอีกกี่ครั้งอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าขอบคุณพี่ออฟที่เลือกผมแล้วก็พี่เอิร์ธเข้ามาเล่นในเรื่องนี้ครับผมนะครับรับบทเป็นลุงจิมที่ขายข้าวมันไก่ในชุมชนเขาเรียกว่าเป็นชุมชนนอกเมืองเป็นคนที่ใจดี แล้วก็เป็นคนที่แบบปิดกั้นตัวเองในเรื่องของความรักผมรับบทเป็นคนที่วันหนึ่งผมได้เข้าไปที่ร้านลุงจิมแล้วก็มีวันไนท์สแตนเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของคนที่อยากหาความรักหาบ้านให้ตัวเองในมุมของผมนะมันคือคนที่อยากหาบ้านที่เป็นความสุขให้กับตัวเองแล้ววันหนึ่งผมไปเจอเขาอะแล้วมันเริ่มจากวันไนท์สแตนแล้วมันแบบพัฒนาต่อไปอะแล้วเสน่ห์ของเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าตัวละครของแต่ละคนเนี่ยของแต่ละตัวละครเนี่ยเขามีที่มาที่ไปกันหมดแล้วก็เล่าเรื่องของแต่ละคนอย่างได้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจดีครับดีมากเลยครับเพราะว่าพูดถึงโฟร์กับเจมินายก่อนคือเป็นน้องเป็นนักแสดงหน้าใหม่หรือว่าเป็นนักแสดงที่เข้าใหม่อะไรเงี้ยฮะก็เขาคือมีของมากสายตาอินเนอร์เขามาเต็มเลยบางทีแบบถ้าเป็นนักแสดงเด็กๆเขาจะแบบมีประมาทกับการเล่นกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เนี้ยเขาไม่มีเลยคือเขาสามารถต่อบทฉับได้ต่อกันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหอารมณ์มาเต็มเงี้ยผมว่านับถือใจน้องโฟร์จริงๆแล้วก็ส่วนเจมินายคือต้องรับบทเป็นผู้พิการทางการได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องไปเรียนภาษามือเพิ่มซึ่งผมว่ามันยากนะการที่จะสมมติคำหนึ่งเป็นคำแล้วก็ใช้มือไปด้วยอย่างเงี้ยผมว่าต้องใช้ความจำมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเจมินายเขา appreciate ในคนพิการทางการได้ยินเนี่ยคือเขา appreciate มากคือเขาเข้าใจกับคนแบบนี้จริงๆแล้วเขาก็อยากนำเสนอว่าคนพิการทางการได้ยินเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วก็ต้องการความรักยังไงโฟร์เป็นเด็กที่คนเป็นนักแสดงจริงๆแหละแววตาแบบนักแสดงมากคือแววตาเขามีความดื้อมีความใส่และสื่อสารอารมณ์ได้ดีมากส่วนเจมผมว่าความยากของตัวละครเจมอ่ะคือตัวละครที่คือมันชาเลนจ์นะความยากของมันคือการที่มันสื่อสารออกมามันยากมากนะพี่คนที่ตัวจริงของเขาอ่ะก็คือเจมินายเขาพูดปกติแต่วันหนึ่งเขาต้องสื่อสารโดยการเป็นคนที่แบบต้องใช้ภาษามือมันยากมากที่จะ expression ทุกอย่างโดยไม่มี voice จากคนที่การใช้ voice มาตลอดชีวิตอ่ะมันยากจริงๆนะแล้วผมก็เห็นเขาเล่นแล้วแบบมันเป็นบทที่ผมอยากเล่นมากเลยนะจริงๆแล้วนะส่วนเฟิร์สเข้าตังจริงๆแล้วอ่ะเข้าตังเป็นคนที่ผมเจอเขามาแต่นิทานมันดาวแล้วผมก็
รู้ว่าความสามารถเขาอะมันก็คือเบอร์ต้น มันเล่นเก่งจริงๆนะเขาตังค์อ่ะต้องให้ แต่ว่าคนที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือเฟิร์สผมไม่เคยทำงานกับเฟิร์สแต่ผมเป็นเพื่อนเฟิร์สแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้มาทำงานกับมันจริงๆอ่ะเรารู้แล้วเป็นคนแบบตั้งใจทำงานมาก แล้วมันก็เป็นคนที่มีความอ่อนไหว และที่สำคัญก็คือ2คนนี้เป็นเพื่อนที่ผมรักมากแล้วก็ผมดีใจมากที่วันหนึ่งผมได้ทำงานกับเขาแล้วก็การทำงานครั้งนี้มันแฮปปี้มากๆทุกคนแบบตั้งใจมาก ทุกคนเลยรวมถึงมาร์ควิวด้วยนะทุกคนแบบตั้งใจกับมันจริงๆอ่ะก็ขอบคุณที่ทำให้ผลงานเรื่องนี้มันออกมา ผมดีใจมากที่ผมได้มีส่วนร่วมส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ครับ อย่างแรกเลยคือมันเริ่มต้นด้วยวันไนท์สแตนอะไรเงี้ย อืม มันก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่แปลกที่จะเปิดด้วยมาเป็นเลิฟซีนอะไรเงี้ยเพราะว่านั่นแหละครับเลิฟซีนมันทำให้ตัวละครของหวนกับลุงจิมเนี่ยมันมีสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการที่เสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งอ่ะเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันเริ่มมาจากวันไนท์สแตนที่เจอผ่านการมีเซ็กส์ก่อน แล้วมันทำให้เราไปเรียนรู้ในด้านอื่นของกัน เราไปรับรู้ถึงความสัมพันธ์รับรู้ถึงความรู้สึกความเข้าใจกันมากกว่า ผมไม่เขินเลยนะจริงๆแล้วอะเหมือนเราผ่านเล่นกันมาหลายเรื่องแล้วมันก็เลยแบบกระจูบอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแล้วซีน NC อะเราก็ทำกันคือพี่ออฟอยากให้มีซีนกัดหู แล้วนอกนั้นเราก็เล่นโซโล่เองเลย ที่แบบอยากได้อะไรก็พี่ออฟก็คือให้เล่นเองใช่ เขาจะแผนกล้องตาม ตาม เอง ใช่แล้วให้เราเล่นไปเลยเราอยากทำอะไรเราอยากทำนู่นทำนี่ทำเลยแล้วเดี๋ยวเขาแพนกล้องตามเอง ผมรู้สึกว่าร้านข้าวมันไก่ของลุงจิมเนี่ยจะพาทุกคนไปเจอสีสันของคนกลางคืน ความสุข ความเศร้า ความโศก ความยินดี ความไม่ยินดีอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวละครของตัวละครตัวอย่างที่ผมบอกไปว่า มันมีที่มาที่ไป แล้วก็มันอยู่กันคล้ายๆเป็นแฟมิลี่แต่เป็นแฟมิลี่ที่ห่างๆกัน ความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงรอยกัน มันทำให้เรื่องมูลชิเก้นน่าสนใจ มันทำให้เราได้ไปเจอกับข้าวมันไก่ในรูปแบบต่างๆครับผมเพราะแต่ละคนก็คือข้าวมันไก่คนละรสเลยอะ คนละรส อันนี้ข้าวมันไก่แบบใส่พริกเยอะ อีกอันหนึงก็ใส่ขิงเยอะ อีกอันหนึงมาแบบจืดๆแต่ก็หวานกลมกล่อมครับ ฝากติดตามซีรีส์มูลชิเก้นพระจันทร์มันไก่ด้วยนะครับ สตรีมมิ่งที่เดียวนะครับบน Disney Plus Hotstar นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับทุกวันพุธและก็พฤหัสครับผม ฝากด้วยนะครับ